สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาสำคัญที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกดถูกใจตอนนี้เลยนะคะ เก็บไว้กดตอนประมาณนาทีที่ 3.30 ก็ยังไม่สายค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสุนทรพจน์ที่น่าสนใจมากๆของรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา J.D. Vance ค่ะที่งานประชุม Bitcoin 2025 เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานี่เอง เรามีข้อมูลจากทั้งบันทึกของทำเนียบขาวแล้วก็คำถอดความสุนทรพจน์โดยตรงเลยนะคะมาดูกันค่ะว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้างเริ่มกันที่ภาพรวมงานก่อนเลยไหมคะรองประธานาธิบดี J.D. Vance เขาบอกว่างานนี้เป็นงานประชุม Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ ครับคนเข้าร่วมเยอะมากประมาณ35,000คนได้โหเยอะจริงๆค่ะแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกด้วยที่จัดตอนราคาบิตคอยน์มันทะลุ100,000 ดอลลาร์ไปแล้วใช่ครับและที่สำคัญมากๆเลยคือเขาเน้นว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่รองประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยมากล่าวในงานชุมชนบิตคอยน์ระดับโลกแบบนี้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับเขาถึงกับใช้คำว่าการสร้างประวัติศาสตร์เลยทีเดียวครับผม ว้าวแสดงว่าการปรากฏตัวครั้งนี้ต้องมีความหมายมากแน่ๆเลยแน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่การมาร่วมงานเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนมากๆจากรัฐบาลว่าเขายอมรับหรืออย่างน้อยก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับชุมชนและก็เทคโนโลยีนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่โดนัลด์ทรัมป์เคยให้สัญญาไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เชื่อมโยงกันโดยตรงเลย ถ้าพูดถึงสัญญา รองประธานาธิบดีแวนส์เขาก็ย้ำถึงคำมั่นที่โดนัลด์ทรัมป์ให้ไว้ตอนหาเสียงเมื่อปีก่อนด้วยนะคะ ครับมีหลายเรื่องเลย ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องจะยุติสิ่งที่เรียกว่าสงครามต่อต้านคริปโต การปล่อยตัวรอสอัลบริดจ์ผู้ก่อตั้ง Silk Road นะคะครับผม แล้วก็เรื่องที่รัฐบาลจะไม่เทขายบิตคอยที่ถืออยู่ การจัดตั้งกองทุนสำรองบิตคอยเชิงกลยุทธ์ แล้วก็ผลักดันให้สหรัฐเป็นศูนย์กลางบิตคอยของโลก เขาใช้คำว่าสัญญาที่ให้ไว้สัญญาที่รักษาไว้ประมาณนั้นนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ คือการประกาศว่า Operation Choke Point 2.0 เนี่ยนโยบายในยุคก่อนที่เขามองว่ากีดกันธุรกิจคริปโต ครับที่กีดกันการเข้าถึงธนาคาร ใช่ค่ะ เขาประกาศว่ามันจบไปแล้ว แล้วก็มีการปลด Gary Gensler ออกจากตำแหน่งประธานกลตด้วย อันนี้ชัดเจนมากครับ คือมันเป็นการแสดงจุดยืนเลยว่าเขาจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายแบบกลับด้านเลยก็ว่าได้จากเดิมที่อาจจะดูเข้มงวด ครับจากที่แวนส์เรียกว่าแสดงความเป็นปรปักษ์เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นการแสดงตัวเป็นผู้สนับสนุนและพันธมิตรในธรรมเนียมขาวแทน อ๋อค่ะ การจัดการกับสิ่งที่เขามองว่าเป็นอุปสรรคอย่าง Gary Gensler หรือ Operation Choke Point 2.0 ก็คือการเปิดทางให้อุตสาหกรรมนี้มันเติบโตในสหรัฐได้สะดวกขึ้นนั่นเองครับ น่าสนใจตรงที่รองประธานาธิบดีแวนส์เขาไม่ได้มองคริปโตแค่ในมุมของการลงทุนอย่างเดียวนะคะ ครับ เขามองกว้างกว่านั้น ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่แท้จริงจากฐานรากเลย แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีชาวอเมริกันประมาณ 50 ล้านคนแล้วที่ถือบิตคอยน์ ครับ แล้วเขาก็เชื่อว่าจะเพิ่มเป็น100 ล้านคนในไม่ช้าด้วย ค่ะ นอกจากนี้เขายังมองว่าคริปโตเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงินได้ แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่สำคัญด้วย ต้องกันความเสี่ยงจากอะไรบ้างครับจากผลกระทบของนโยบายที่ไม่ดี เงินเฟ้อ หรือแม้แต่การถูกเลือกปฏิบัติจากภาคเอกชน อย่างเช่นกรณีที่คนถูกปิดบัญชีเพราะแสดงความเห็นทางการเมือง หรือกรณีคนขับรถบรรทุกในแคนาดาที่เขาถูกระงับเงินบริจาคนะคะ อ๋อครับ การวางกรอบให้คริปโตเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะ มันสะท้อนแนวคิดเรื่องเสรีภาพส่วนบุคคล แล้วก็ความไม่ไว้วางใจในอำนาจที่มันรวมศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็ตาม เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลชุดเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับประเด็นพวกนี้ ใช่ครับ แล้วก็ใช้คริปโตเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อต้านการควบคุมนั้นด้วย แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะรัฐบาลเขากำลังทำอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะรองประธานาธิบดีมิสแวนส์เขาก็ระบุขั้นตอนหลักๆไว้ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ แก้ไขสิ่งที่รัฐบาลชุดก่อนทำไว้ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วเรื่อง Operation Choke Point หรือ Gary Gensler ค่ะ 2. คือการสร้างกรอบกฎหมายที่ชัดเจนสำหรับ Stablecoin ครับเอ่อสินทรัพย์ดิจิทัลที่มักจะผูกมูลค่าไว้กับเงินปกตินะครับ อ๋อค่ะ โดยเขาสนับสนุนร่างกฎหมายที่ชื่อ Genius Act
เขาเน้นเลยว่า stable coin เนี่ยเป็นส่วนเสริมความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจไม่ใช่ภัยคุกคามต่อเงินดอลลาร์ แล้วอย่างที่3ล่ะคะอย่างที่ 3 คือการสร้างกรอบกำกับดูแลโดยรวมสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดเลย ผ่านร่างกฎหมายโครงสร้างตลาดหรือ Market Structure Bill ครับ เพื่อส่งเสริมนวัตกรรม แล้วก็ผนวกเข้ากับเศรษฐกิจกระแสหลักให้ได้ เป้าหมายก็คือป้องกันไม่ให้อุตสาหกรรมที่มูลค่าตั้ง3ล้านล้านดอลลาร์นี่ย้ายฐานไปต่างประเทศว่างั้นเถอะนะคะถูกต้องครับ ให้มันเติบโตในสหรัฐนี่แหละ ฟังดูเป็นแผนที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ถ้าทำได้จริงก็น่าจะส่งผลกระทบต่อวงการคริปโตในสหรัฐเยอะเลยทีเดียว แน่นอนครับ ถ้ากฎหมายพวกนี้ผ่านจริงๆนะครับ อย่าง Genius Act ก็อาจจะทำให้ stablecoin ถูกนำมาใช้แพร่หลายมากขึ้น หรือกฎหมายโครงสร้างตลาดก็อาจจะสร้างความชัดเจนที่อุตสาหกรรมเขารอคอยกันมานาน เป้าหมายที่ประกาศไว้ก็คือทำให้คริปโตกลายเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจหลักไปเลย ใช่ครับ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกระบบอีกต่อไป นอกจากเรื่องนโยบายแล้วเขามีคำแนะนำอะไรถึงชุมชนคริปโตโดยตรงบ้างไหมคะ มีครับ มี 3 ข้อหลักๆเลย 1 คือเขาขอให้ชุมชนยังคงมีส่วนร่วมทางการเมืองต่อไปครับ ใช้เสียงของตัวเองผลักดันเรื่องนี้ ค่ะ เรียกว่าเลือกที่จะส่งเสียง ครับผม 2 คือให้คิดถึงนัยยะเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาวของบิตคอยน์โดยมองว่ามันเป็นสินทรัพย์สำคัญของสหรัฐ ซึ่งท่าทีนี้จะตรงกันข้ามกับจีนเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีการริเริ่มเรื่องกองทุนสำรองบิตคอยน์แล้วด้วย โห มีกองทุนสำรองของรัฐบาลเลยเหรอคะ ครับ เริ่มมีการพูดถึงแล้ว แล้วข้อ 3 คือให้ความสนใจแล้วก็มีส่วนร่วมกับเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ด้วย เพราะเขามองว่า 2 เทคโนโลยีนี้มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การเชื่อมโยงกับ AI นี้ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนมองภาพรวมของเทคโนโลยีแห่งอนาคตเลย ใช่ครับ คำแนะนำพวกนี้มันก็บอกเราได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือสภาพแวดล้อมทางนโยบายเนี่ยมันยังต้องการแรงผลักดันจากชุมชนอยู่ 2 คือการวางกรอบบิตคอยให้เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นการดึงบิตคอยเข้าสู่เวทีภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้ว เทียบกับจีนอะไรแบบนี้ ใช่ครับ แล้วก็ 3 การเชื่อมโยงกับ AI ก็แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ที่มองเทคโนโลยีเหล่านี้ในภาพใหญ่ว่ามันเกี่ยวข้องกัน สรุปแล้วสุนทรพจน์ของรองประธานาธิบดี JD Vance ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถึงการสนับสนุนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งสำคัญของรัฐบาลทรัมป์ต่ออุตสาหกรรมคริปโต ครับ โดยมองทั้งในแง่ของนวัตกรรม เสรีภาพส่วนบุคคล แล้วก็ความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ของประเทศด้วย ครบเลยนะคะ แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะครับ คือรองประธานาธิบดีแวนส์เนี่ยเขาเน้นย้ำเรื่องคริปโตในฐานะเครื่องมือแห่งเสรีภาพส่วนบุคคล การป้องกันความเสี่ยงจากการควบคุมจากศูนย์กลางใช่ไหมครับ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลเองก็กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการผลักดันกฎระเบียบเฉพาะทาง การวางยุทธศาสตร์ให้บิตคอยเป็นสินทรัพย์สำคัญของชาติ หรือแม้แต่การคิดเรื่องกองทุนสำรองบิตคอยของรัฐเอง จริงด้วยค่ะ มันดูย้อนแย้งนิดๆไหมคะ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาครับว่า ชุมชนที่เขาเชื่อมั่นในแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจหรือ decentralization เนี่ยเขาจะมองความสมดุลระหว่างเสรีภาพที่เขาต้องการ กับการที่รัฐบาลกำลังเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็กำหนดทิศทางเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มขึ้นนี้อย่างไร จะหาสมดุลตรงนี้เจอยังไง ใช่ครับ อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปครับผม เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ และท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้บ้างคะ หรือว่ามีใครกดถูกใจทันตอนนาที 3.30 ที่เราบอกไว้ตอนต้นบ้างไหมคะ ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ